ดูครับดูลูกเห็บนะครับตกในสนามนนทองสเตเดียมครับสนามฟุตบอลนนทองสเตเดียมสุดยอดนะครับในรอบ30 ปีครับลูกเห็บพายุดำนะครับกำลังร่วงหล่นลงสู่พื้นพระสุธาเป็นสัญญาณแห่งกุลียุคในยุคการเลือกตั้งกัดหัวกันของประเทศไทยแข่งแย่งอำนาจกันฝ่ายเลวทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายเลวหนึ่งอ้างตัวเป็นประชาธิปไตยฝ่ายเลวหนึ่งอ้างยัดเยียดโดนข้อหายัดเยียดว่าเป็นเผด็จการนี่ก็สัญลักษณ์ของพายุดำนะครับในความอัปยศของประเทศไทยนะครับดูนะครับ